Hi, welcome to my YouTube channel. It's 4:30 AM on Sunday and we're just getting ready to go on a 44-kilometre bike ride for charity. I'm not sure of the route because it's all in time, but you can see behind me, I think, got the bikes on the pickup. Bikes on the pickup and just waiting to set off. Just going to have a coffee, and we have to go from here to Sangholm, which is the start point where we check in and get our shirt, and then we're off. So I'll catch up with you later. Okay, bye for now. From the start point, which was at Sangholm Kindergarten School, we had to ride along the side of the Mekong River for about 16 kilometres, and then we took a right turn, which was a hairpin bend, and then from there we had to make the climb to Pha Tak Suea, and that was about 6 kilometres with an elevation of 550 metres looking over the Mekong River. So at the top of the mountain where the Wat is, where the temple is, there is this glass skywalk, which is a big tourist attraction. There's always many people there. And then from there we take a rest, and then we set off back down, which is like a roller coaster, and then we make the left turn again, go back along the Mekong River back to the school.เป็นจังหวัดที่เน้นการออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพดีนะครับเรามีสโลแกนของจังหวัดนะครับว่าออกแรงแย่งทุนนะครับท่านใดที่ท่านเป็นคนอีสานอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าเราคนอีสานนะครับเราครับเคยได้ยินนะครับออกแรงนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ยิงทีนะครับก็คือการฝึกร่างกายตัวเอง Bye.
really good idea, you know that? Yeah. With a bike hanger. Yeah. It's only bamboo, it'll not scratch. Yeah. There's a mine right there. Yeah. Here's a bag, 40,000 baht. My baby. 40,000 baht it costs, but it still gets a puncture. You can go by yourself. No.วันนี้นะครับเราเป็นการเต้นเพื่อตัดกำลังนะครับตัดกำลังทางขึ้นผาตาเสื้อนะครับ ก็คือเทศบาลตำบลสังคมคือที่ตั้งแห่งนี้วันนี้อำเภอสังคมของเราเป็นสถานที่รองรับพี่น้องชาวไทยและทั่วโลกในการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจในเมืองที่มีความสงบเรียบร้อยสวยงามอย่างธรรมชาติอย่างคำขวัญที่เราตั้งไว้ว่าสังคมในการยึดได้ขอความนะครับนะฮะเรือบริเวณข้างหาดด้วยนะครับตอนนี้เราจะไปที่เรือครับขอขับไปเรือในด้านของเรือสังคมใครไม่ไหวเรามีรถบริการโรงพยาบาลตัวแรกทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะไหลแน่นอนนะครับตอนนี้เราจะกลับไปแบบช้าๆนะครับเพื่อนเวลาต่อไปนะครับทีมงานโค้ชจังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีนั่งลิงครับสวนะครับสวยอดประจักษ์สมาชิกสภานะครับสวยอดประจักษ์สูงวัยนะครับขอความเป็นข้าเข้าเรียนเดียวนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเราเป็นห่วงเพราะเรารักทุกท่านนะครับเรารักมากเลยนะครับท่านเหนื่อยไหมครับท่านเหนื่อยต้องปั่นต่อไปนะครับเมื่อทีมงานเหนื่อยเหลือเกินนะครับสรุปแล้วทีมงานที่สปอร์ตนี่มาถ่ายในทุกวันด้านเดียวนี่นะครับสวัสดีครับโอ้มาสลับกันหน่อยนะครับสลับความสวยหน่อยนะครับตอนนี้ครับตอนนี้มาแล้วครับจากชมรมป่าชมอยู่ในโน้นป่าชมเฮาหนึ่งพี่น้องครับแล้วก็จักรยานหนองยาไซนะครับชมรมจักรยานจังหวัดสกลนครทีมงานจักรยานอยู่โรงพยาบาลสกลนครน้องบ้านนาว่างนะครับชมรมจักรยานอำเภอเจริญสิงห์เกียรติต่ำแว่งใหญ่นะครับอุดรตอนนี้นะครับรถปูนมาแล้วเดี๋ยวมาระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าจะมีรถปูนมานะครับเดี๋ยวเราไม่กลัวครับเพราะว่าภายใต้มีการซับเราดูแลอย่างปลอดภัยนะครับตอนนี้นะครับโอ้ยครับทำไมภาพสวยเป็นคนก็สวยทำนี้ครับมันเข้ากันหน้าตามาเลยไงครับตอนนี้นะระมัดระวังรถที่หนึ่งนะครับทีมงาน
Okay, this is the home straight, not far to go now. So that's it for now. I hope you liked the video. If you did, please subscribe and also give it a like, and I'll see you next time.